สวัสดีครับสวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าใน YouTube Channel T Citizen ทุกท่านเลยนะครับมาเป็นข่าวสารประจำวันกันวันนี้วันพฤหัสบดีที่15เดือนกันยายนพศ2565อยู่กับผมแอดมินตะ T Citizen คนเดิมนะครับสำหรับข่าวสารของทีมนักของเราเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันนี้ก็จะเป็นประเด็นควันลงหลังเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับที่ซิตี้เปิดรังเอทิฮัดสเตเดียมแซงดับซ่าเสือเหลืองได้2-1นะครับจากประตูสุดสวยของจากทางจอห์นสโตนและเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์ในช่วงท้ายเกมนั่นเองนะครับก็จะเป็นเรื่องบทสัมภาษณ์ความรู้สึกของเป๊ปของนักเตะทั้งจอห์นสโตนแล้วก็เออร์ลิงฮาแลนด์รวมไปถึงก็มีฝั่งของทางดอร์ทมุนด์มาฝากกันด้วยนะครับเดี๋ยวมีโปรแกรมแล้วก็ตารางคะแนนในกลุ่ม UCL นะครับมาอัปเดตเรียลไทม์ให้ได้รับฟังกันด้วยนะครับนี่เป็นประเด็นข่าวสารทั้งหมดที่จะนำมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันในวันนี้แต่ก่อนอื่นก่อนจะไปฟังคลิปไปฟังข่าวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กันได้รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเดียวกันครอบครัวทีซิติเซนครอบครัวเรือใบสีฟ้าสำหรับแฟนๆท่านไหนที่ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ต่างๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับสำหรับสปอนเซอร์นะครับโฆษณาต่างๆเข้าได้ตลอดเลยนะครับก็ทิ้งคอนแทคเอาไว้แล้วใต้ description ของทุกๆคลิปทุกๆไลฟ์เลยนะครับเรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องของ Membership นะครับใครอยากจะสนับสนุนช่องซัพพอร์ตช่องซัพพอร์ตผมก็สามารถไปกดสมัครกันได้นะครับมีแค่1ระดับเท่านั้น150 บาทต่อเดือนนะครับผมฝากเอาไว้ด้วยโอเคเราไปเริ่มกันเลยนะครับกับความเคลื่อนไหวหลังเกมควันหลงหลังเกมของเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเริ่มกันด้วยสกอร์ก่อนก็แล้วกันหลายๆคนคงทราบแล้วนะครับซิตี้เปิดเอติฮัดเอาชนะดอร์ทมุนด์ไปได้นะครับเป็นการคัมแบ็กอีกครั้งหนึ่งนะครับใช้บัฟคัมแบ็กอีกครั้งหนึ่งในฤดูกาลนี้นะ2-1เราได้2ประตูในช่วงท้ายเกมนะครับนาทีที่80แล้วก็84จากจอห์นสโตนและเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับโดนนำไปก่อนในนาทีที่56นะถ้าจำไม่ผิดจากทางจูดบิลลิงแฮมนะครับใช่นาทีที่56เมื่อคืนนี้นะครับพูดถึงไลน์อัพเนี่ยจริงๆพูดไปแล้วในช่วงไลฟ์หลังเกมนะครับหลังจบเกมเมื่อคืนที่มีเซอร์ไพรส์ก็เป็นเรื่องของจอห์นสโตนที่เป๊ปจับมายืนแบ็คขวานะครับทำให้เรื่องของการขึ้นเกมเนี่ยนะมันก็อาจจะเทมโปต่ำนิดหนึ่งนะในช่วงครึ่งแรกนะครับแล้วเป๊ปเองก็ได้ออกมาพูดถึงในเรื่องตรงนี้ด้วยนะครับในการที่เราค่อนข้างจะใช้จังหวะการขึ้นเกมเนี่ยค่อนข้างจะช้านะครับทำให้การหาจังหวะการเข้าทำในช่วงครึ่งแรกเนี่ยมันค่อนข้างยากเพราะว่าดอร์ทมุนด์เองก็ต้องชมพวกเขาด้วยว่าตั้งโซนเกมรับคอมแพคเกมรับตรงกลางค่อนข้างหนาแน่นทำให้ซิตี้นั้นเจาะยากนะรวมไปถึงซิตี้เองก็ไม่ได้เร่งเร้าจังหวะอะไรขนาดนั้นด้วยนะครับแต่ก็ยังดีที่เรามาได้ประตูนะครับจากทางเออร์ลิงฮาแลนด์และก็จอห์นสโตนนะครับจอห์นสโตนเนี่ยยิงไกลจุดประกายนะเป็นลูกตีเสมอ1-1นะครับจุดประกายความหวังของทีมขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นเออร์ลิงฮาแลนด์กระโดดฟาดลูกไหนนะลูกนี้นะกระโดดฟาดเข้าไปนะครับเข้าฮอตแบบฮาแลนด์นะครับเป็นประตู 2-1 แล้วก็ทำให้ซิตี้นั้นคว้าชัยไปได้นั่นเองในท้ายที่สุดนะครับท้ายเกมนะครับเควินเดบรอยก็ได้รางวัลPlayer of the Match นะครับจากทางยูเอฟ่าด้วยนะครับตารางคะแนนของซิตี้ตอนนี้นะครับในกลุ่มของเราเนี่ยเป็นกลุ่ม G นะครับซิตี้ก็อยู่ที่1นะครับมี6แต้มชนะ2เกมรวดนะครับดอร์ทมุนด์ที่2 3แต้มนะครับชนะ1แพ้1อีกคู่หนึ่งที่เตะพร้อมกับเราเมื่อวานนี้ในกลุ่มเดียวกันโคปาเฮเกนเจอกับเซบีย่าก็เสมอไป 0-0 นะครับคู่อื่นๆนะครับที่มีพลิกล็อกก็น่าจะเป็นยูเว่นะครับกับเบนฟิก้านะยูเว่เล่นในบ้านนะแพ้คาบ้านให้กับเบนฟิก้าไป 2-1นะครับนอกนั้นก็ไม่ได้มีพลิกล็อกอะไรเชลซีนะครับของแกรมพอตเตอร์ประเดิมสนามในบ้านสแตมฟอร์ดบริดจ์ทำได้แค่เสมอกับเรดบูลซอลบวกไปเท่านั้นนะก็ยังต้องให้เวลานั่นแหละนอกนั้นก็ชนะตามคาดนะครับเรอัลมาดริดเปเอสเชนะมิลานนะตามนั้นคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องอผลการแข่งขันทีนี้มาฟังบทสัมภาษณ์ของผู้จัดการทีมของเราหลังจบเกมกันบ้างนะครับเป๊
กัวร์ดิโอลาออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมออกมายกย่องนะครับจอห์นสโตนแล้วก็เออร์ลิงฮาแลนด์สำหรับ2ประตูในช่วงท้ายเกมนะครับในขณะที่ซิตี้เองต้องไล่แซงกลับมาเพื่อเอาชนะดอร์ทมุนด์ไป 2-1 สำหรับเกมเมื่อคืนนี้นะครับบอสในใหญ่ของทีมเรือใบสีฟ้าเราได้เปรียบเทียบลูกยิงเข้าฮอตแบบผาดโผนของเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยกับนักเตะระดับตำนานอย่างโยฮันคลัฟนะครับซึ่งก็เป็นทั้งเพื่อนเป็นที่ปรึกษาเป็นครูของเป๊ปด้วยนะครับเปรียบเทียบลูกยิงที่คลัฟเคยยิงให้กับบาร์เซโลนานะครับซึ่งมันคล้ายคลึงนะในลักษณะเดียวกันกัวร์ดิโอลาเนี่ยออกให้สัมภาษณ์พร้อมรอยยิ้มนะครับหลังเกมแล้วก็แอบพูดติดตลกกับนักข่าวด้วยว่าเฮ้ยขอพูดถึงประตูของจอห์นสโตนก่อนได้ไหมนะก่อนประตูของฮาแลนด์ได้โปรดเถอะนะครับแต่ก็โดยรวมแล้วเป๊ปบอกว่า2ประตูนี้เป็น2ประตูที่ดีมากๆนะครับเป๊ปได้พูดถึงเรื่องของโยฮันคลัฟด้วยนะเขาบอกว่าบางคนที่รู้จักผมเนี่ยอาจจะรู้ถึงอิทธิพลของคลัฟในชีวิตของผมในฐานะบุคคลผู้ให้คำปรึกษานะครับรวมไปถึงการเป็นผู้จัดการทีมด้วยนะครับเมื่อหลายปีก่อนนะครับเป๊ปบอกว่าคลัฟเนี่ยนะครับในอดีตนะเคยทำประตูได้อย่างน่าเหลือเชื่อเลยที่คัมป์นูนะครับในเกมที่บาร์ซ่าเจอกับแอตมาดริดนะครับแล้วก็ลูกยิงในวันนี้นะครับของฮาแลนด์เนี่ยค่อนข้างคล้ายคลึงกับประตูของคลัฟนะครับในวันนั้นเลยเป๊ปยังได้พูดผ่านแซมลีนะครับซึ่งเป็นนักข่าวของ Addict UK ซึ่งเป็นทีมหนึ่งของเราเนี่ยนะครับเปรียบเทียบเทคนิคการใช้ข้างเท้าที่ฮาแลนด์ใช้ยิงนะคล้ายๆกับอดีตนักเตะในบังเหียนของเขานะครับในการคุมทีมของเขาอีกคนหนึ่งก็คือทางซลาตันอิบราฮิโมวิชนะครับว่าก็คล้ายคลึงเลยนะทั้งยูฮันคลัฟแล้วก็เทคนิคมันก็คล้ายๆกับสลาตันด้วยนะครับเป๊ปบอกว่ามันเป็นลูกที่ดีจริงๆนะครับเจ้าเนี่ยแอสซิสต์ได้สุดยอดมากนะครับคันเซโลเนี่ยนะครับมีความสามารถในเรื่องของการทำลูกนะครับเรียกว่าลูกคลอสในลักษณะนั้นเรียกว่าการใช้การดีดไซก้อยเนี่ยเป๊ปชมบอกว่าคันเซโลเนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษในการทำสิ่งแบบเนี้ยได้บ่อยๆนะครับแต่ในขณะเดียวกันเป๊ปก็ยังได้ติด้วยนะบอกว่าคันเซโลเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจะมีคุณลักษณะพิเศษในการทำการลูกคลอสแบบไซก้อยแบบนั้นเนี่ยแต่ในขณะเดียวกันในจังหวะง่ายๆคันเซโลเองก็ยังเสียบอลง่ายๆได้อยู่นะครับแล้วก็เป๊ปยังได้เน้นด้วยบอกว่าจริงๆเขาเองเนี่ยต้องเรียกว่าปรับปรุงในเรื่องของจังหวะง่ายๆแบบนี้นะครับไม่ให้มันเสียบอลง่ายนะครับเพื่อที่จะให้ทีมนั้นดำเนินเกมต่อไปได้ผมรู้นะครับว่าเขาทำได้นะแต่ผมเองก็ไม่สามารถไปบังคับเขาได้เหมือนกันบางครั้งเองเขาก็ทำพลาดบ่อยๆนะครับแต่เราเองก็ยังต้องเรียกว่าปรับปรุงตัวเองต่อไปนะครับเป๊ปเชื่อว่าคันเซโลเนี่ยก็ยังอายุยังน้อยนะครับแล้วก็ยังปรารถนาที่จะปรับปรุงตัวเองในการเล่นนะเป๊ปบอกว่าเขาเนี่ยไอ้ลูกครอสของเขาเนี่ยมันน่าเหลือเชื่ออยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมของเออร์ลิงฮาแลนด์ด้วยนะครับเป๊ปพูดเกี่ยวกับคันเซโลแล้วก็ลูกยิงของฮาแลนด์เอาไว้แบบนี้นะครับเป๊ปยังได้พูดถึงเรื่องของชัยชนะนะที่ได้มาซึ่งมันก็คล้ายคลึงกับการที่เราเคยเจอกับดอร์ทมุนด์เมื่อ2ปีก่อนนะครับในรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับทั้ง2เล็กเนี่ยซึ่งในปีนั้นเนี่ยจบด้วยซิตี้ชนะไป 2-1 ทั้งคู่เลยทั้ง2เล็กเลยนะครับเป๊ปบอกว่ามันค่อนข้างคล้ายคลึงกันนะครับกับเมื่อ2ปีก่อนในรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับที่ฟิลทำประตูได้ในช่วงท้ายเกมเช่นเดียวกันเรามีปัญหามากมายในเกมนี้ในเรื่องของจังหวะเทมโปการเล่นเราค่อนข้างจะเฉื่อยกันมากๆในจังหวะ transition เปลี่ยนจากรับเป็นรุกเราเจอกับความยากลำบากนะครับเราเดินเกมแบบผิดเกียร์นะครับใช้เกียร์ในการเดินเครื่องผิดเกียร์อาจจะช้าไปเราพยายามเป็นตัวของเราเองนะเรารู้ว่าเราเองก็สามารถทั้งชนะและแพ้ได้เมื่อเข้าสู่ช่วง35ทีสุดท้ายแล้วเราเป็นฝ่ายตามหลัง1-0และตัวสำรองที่เปลี่ยนลงมานั้นนะครับทีมก็ได้จังหวะใหม่ๆจากพวกเขานี่เป็นสิ่งสำคัญนะครับเราก็ต้องพยายามคีปคาแรคเตอร์ของเรานะครับแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยไม่เคยรอเราแล้วก็มันไม่ให้อภัยคุณหรอกถ้าหากคุณพลาดนะครับพวกเขาตั้งรับได้ดีมากจริงๆเป๊ปกล่าวชมดอร์ทมุนด์ด้วยเป๊ปบอกว่าหวังว่าเราจะได้เรียนรู้ได้บทเรียนที่ดี
นะครับในเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้ด้วยในการไปเยือนคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งอย่าง Wolverhampton Wanderers นั่นเองนะครับนี่เป็นความรู้สึกของเป๊ปทั้งหมดนะครับในเกมที่ผ่านมากับดอร์ทมุนด์เมื่อคืนนี้นะครับหลังจบเกมเนี่ยเป๊ปเองก็โดนใบเหลืองด้วยนะครับจากการที่ น่าจะไปมีปากมีเสียงนะไปต่อว่าผู้ตัดสินหลังจบเกมนะครับก็ผู้ตัดสินเมื่อคืนนี้เป็นชาวอิตาลีเนาะดานิเอเล่คอซาโตนะครับก็ มีหลายจังหวะอยู่นะที่พี่แกก็เป่าแบบมึนๆเหมือนกันนะเป่าแบบจะพูดว่ามึนเนี่ยเห็นวิชุบอกเป่าแบบอินดี้นะครับบางจังหวะควรฟาวก็ปล่อยเกมอะไรแบบเนี้ยนะครับเป๊ปก็คงจะไปเอ่อต่อว่าช่วงท้ายเกมแล้วก็ มอบต้องมอบนะซบแทบอกนะครับพอเห็นใบเหลืองชูขึ้นมานะผมขอโทษฮะอาจารย์อะไรแบบนี้นะครับนั่นก็เป็น ความรู้สึกของเป๊ปทั้งหมดนะครับในเกมที่ผ่านมาเมื่อคืนกับดอร์ทมุนด์นะครับทีนี้มาฟังบทสัมภาษณ์ของทางนักเตะกันบ้างนะครับสองคนอย่างจอห์นสโตนแล้วก็เออร์ลิงฮาแลนด์ที่ทำ2ประตูสำคัญจอห์นสโตนก่อนก็แล้วกันนะครับเพราะว่ายิงเป็นคนยิงลูกจุดประกาย 1-1จอห์นสโตนเนี่ยนะครับเผยถึงความรู้สึกของเขาแล้วก็สาเหตุที่ตัดสินใจยิงไอ้ลูก 1-1 นั้นนะครับเขาบอกว่าผมเนี่ยพยายามยืนตำแหน่งบริเวณนั้นนะครับเป๊ปต้องการให้เราอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นเพื่อตรึงเกมรุกใส่คู่ต่อสู้และควบคุมการสวนกลับไปในตัวด้วยผมได้ยินเสียงตะโกนเล็กๆนะครับบอกให้ผมยิงนะครับบอกให้ผมยิงประตูนะแล้วผมก็ตัดสินใจเหนี่ยวไกในทันที จอห์นสโตนยอมรับเช่นเดียวกันนะครับว่าหลังจากที่ผ่านครึ่งแรกไปเนี่ยทีมนั้นเล่นได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับจอห์นบอกว่ามันยากเราไม่ได้ดีที่สุดนะครับไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดในค่ำคืนนี้ครึ่งแรกเนี่ยมันทำให้เราเจอกับเกมที่ยากลำบากเราเล่นกับบอลได้ไม่ค่อยดีใช้บอลไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่จ่ายบอลกันเลอะเทอะไปอะไรแบบนั้นแล้วก็ในช่วงพักครึ่งเราได้มีการพูดบางอย่างที่รุนแรงเป็นการกระตุ้นนะครับในช่วงพักครึ่งเพื่อเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ในครึ่งหลังและเราก็ทำมันได้ในที่สุดส่วนคนที่ยืนข้างๆเขานะครับความรู้สึกของเออร์ลิงฮาแลนด์คนที่ยิงประตูชัยนะครับฮาแลนด์เนี่ยบอกว่าเขาภูมิใจนะครับกับการตอบสนองของทีมหลังจากที่เป็นฝ่ายตามหลังฮาแลนด์บอกว่าในท้ายที่สุดเนี่ยเราแสดงให้เห็นว่าเราเป็นสิ่งที่เราเป็นนะครับเราเป็นตัวของเรานี่คือสิ่งที่เราเป็นและนี่คือวิธีที่เราต้องเล่นผมรู้สึกภูมิใจกับทีมในช่วง20-25ที่สุดท้ายและเรายิง2ประตูที่ยอดเยี่ยมในวันนี้ความจริงแล้วประตูของผมนั้นดีกว่าจอห์นเล็กน้อยนะครับฮาแลนด์กล่าวแบบติดตลกนะครับฮาแลนด์บอกว่ามันเป็นลูกครอสที่ยอดเยี่ยมมากๆจากคันเซโลเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ได้เจอกับทุกคนที่ของดอร์ทมุนด์อีกครั้งหนึ่งพวกเขาไม่สามารถหยุดผมได้นะผมเนี่ยยิงได้นะครับพวกเขาเล่นได้ดีนะครับพวกเขาทำได้ดีผมค่อนข้างมั่นใจว่าจะต้องถูกประกบติดนะครับตลอดทั้งเกมเพราะว่าเอดินเตอร์ซิสนะครับผู้จัดการทีมของดอร์ทมุนด์เนี่ยรู้จักผมเป็นอย่างดีดอร์ทมุนด์ทำได้ดีมากๆในวันนี้แต่ในท้ายที่สุดแล้วพวกเราก็ได้3 แต้มนั่นคือสิ่งสำคัญนะครับคนนี้ก็เป็นคอนเทนต์อีกคนหนึ่งนะครับชาร์ลอตเทเบกนะครับพูดก่อนเกมบอกว่าเฮ้ยผมรู้นะครับว่าจะหยุดฮาแลนด์ยังไงนะครับ ลงมาปุ๊บโดนสองลูกเลยนะครับแล้วก็ลูกนี้ก็ทำอะไรไม่ได้นะฮะ สำหรับชาร์ลอตเทเบกนะครับฝั่งดอร์ทมุนด์นะครับคนที่เล่นดีที่สุดนะก็คงหนีไม่พ้นทางจูดเบลลิงแฮมเขาเองก็ได้กล่าวความรู้สึกหลังจบเกมเอาไว้ด้วยนะครับใน Twitter ส่วนตัวเบลลิงแฮมกล่าวนะครับบอกว่าในค่ำคืนนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็ยังไม่เพียงพอนะครับที่จะคว้าชัยชนะได้แต่เขาเองก็รู้สึกภูมิใจนะครับในเพื่อนร่วมทีมของเขาในการต่อสู้กับซิตี้แล้วก็ขอบคุณแฟนๆนะครับที่ตามมาซัพพอร์ตถึง Etihad Stadium ด้วยแล้วก็หลังจากนี้ก็จะไปโฟกัสกับเกมดาร์บี้ในบุนเดสลีกานะครับสำหรับจูค เบลลิงแฮมเมื่อคืนนี้ก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะครับถ้าจะถามว่าใครเด่นสุดของดอร์ทมุนด์ก็คงจะเป็นเขานี่แหละนะครับหลังเกมก็มีมากอดกับเออร์ลิงฮาแลนด์ด้วยนะแหมรักกันขนาดนี้ก็ตามมาอยู่ด้วยกันเลยสินะเดี๋ยวปีหน้าซัมเมอร์หน้านะ เดี๋ยวไปโทรหาซิกินะบอกให้
ไปสู่ขอนะถ้าอยากจะมาอยู่กับErling Haaland นะสำหรับจูด เบลลิงแฮมนะครับเพราะว่าสถานการณ์เนี่ยพูดตามตรงกุนโดกันก็ยังต่อกับเราไม่ได้นะครับถ้าจะมาแบบเป็นตัวตายตัวแทนก็เหมาะอยู่นะสำหรับจูด เบลลิงแฮมนะครับปิดท้ายกันที่โปรแกรมการแข่งขันของซิตี้นะครับในสุดสัปดาห์นี้นะซิตี้จะมีโปรแกรมพรีเมียร์ลีกเจอกับวูฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์สในการออกไปเยือนในวันเสาร์ที่17นะครับตามเวลาไทยเตะเป็นคู่แรกเลยของวันเสาร์18:30ไม่ต้องดูบอลกันดึกนะครับ18:30ก็จะได้ดูกันแล้วนะครับสำหรับเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้ก็จะคัมแบ็กกลับมาเตะกันอีกครั้งหลังจากเลื่อนไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วนะครับนี่เป็นข่าวสารทั้งหมดที่ผมนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆได้รับฟังกันในวันนี้หวังว่าจะชื่นชอบกันนะครับสำหรับเวลาในการรายงานข่าวของผมใน Channel The Citizen วันนี้หมดลงแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ Come on City